Hello Internet. For your information, this video is in Thai, but we also have English subtitle available for you. So don't forget to turn it on and enjoy. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับพี่แม็กใน LL Story ที่เราจะมาเล่าประวัติแชมเปี้ยนในเกม League of Legends และสำหรับวันนี้เราจะไปเล่าเรื่องของแชมเปี้ยนตัวไหนนั้นอย่ารอช้าเราไปรับชมกันเลยครับเรื่องราวของไพค์เริ่มต้นขึ้นที่เมือง Bridgewater เมื่อตอนที่เขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มเขาก็มีจุดเริ่มต้นเหมือนกับคนอื่นในเมือง Bridgewater นั่นก็คือที่ Slaughter Docks นั่นเองทุกๆวันสิ่งมีชีวิตมโหฬารจากใต้ทะเลจะถูกขนเข้ามาเพื่อแยกส่วนในโรงเชือดที่ตั้งเรียงรายอยู่ริมทะเลเขาได้งานในเขตที่ถูกเรียกว่า Blood Harbor ท่าเรือเลือดที่แม้แต่คลื่นจากทะเลก็ไม่สามารถล้างคราบเลือดสีแดงที่ติดอยู่บนไม้กระดานได้งานที่หนักหน่วงและค่าแรงกันน้อยนิดทำให้เขาเริ่มโหยหาสิ่งที่มากกว่าเหรียญทองแดงในกระเป๋าและในที่สุดเขาก็สามารถหาทางให้ตัวเองเข้าไปเป็นลูกเรือได้มีน้อยคนนักที่จะกล้าล่าสัตว์ทะเลด้วยวิธีการดั้งเดิมของชาว Serpent Isles การพุ่งตัวเองไปหาเป้าหมายเพื่อทำการเกี่ยวตะขอกับตัวเหยื่อด้วยมือเปล่าและทำการแยกชิ้นส่วนร่างกายของสัตว์ทะเลในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้อวัยวะที่สดกว่าทักษะในการชำแหละและความกล้าอย่างบ้าบิ่นทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นมือฉมวกที่ดีที่สุดใน Slaughter Docks แต่แล้ววันหนึ่งในขณะที่ออกไปล่าปลาจอฟิชสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลที่มีปากกว้างอันเต็มไปด้วยฟันอันแหลมคมซึ่งในปากของมันนั้นมีถุงของเหลวสีฟ้าซึ่งหากเก็บเกี่ยวสดๆจะมีค่ามหาศาลเมื่อลูกเรือคนอื่นยิงฉมวกไปตึงตัวของมันไพร์จึงทำการกระโดดเข้าไปในปากของจอฟิชอย่างไม่เกรงกลัวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขาแต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือมันจะเป็นครั้งสุดท้ายในขณะที่เขากำลังตัดถุงของเหลวอยู่ในปากของมันเจ้าจอฟิชเกิดตื่นตระหนกและพุ่งชนเข้ากับเรือกัปตันผู้อ่อนประสบการณ์ที่เป็นคนออกคำสั่งในวันนั้นตัดสินใจตัดเชือกที่ยึดมันออกเพราะกลัวว่าเรือจะจมรวมถึงเชือกที่ผูกตัวไพร์เอาไว้ด้วยสิ่งสุดท้ายที่เขาได้เห็นก่อนที่ขากรรไกรของเจ้าสัตว์ยักษ์จะปิดลงคือใบหน้าอันแสนสยดสยองของลูกเรือคนอื่นๆในขณะที่พวกเขากำลังมองดูไพร์ถูกกลืนกินลงไปทั้งเป็นแต่นี่กลับไม่ใช่จุดจบของเขาในท้องทะเลลึกหลังจากที่ถูกบดขยี้ด้วยแรงดันน้ำมหาศาลไพร์ตื่นขึ้นอีกครั้งเขาถูกล้อมรอบด้วยแสงสีฟ้าอันแสนจะงดงามที่ใต้ทะเลตอนนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงมันกังวานเข้ามาในหัวของเขาไพร์รู้สึกได้ถึงพลังอันเก่าแก่มันบดขยี้จิตใจของเขาทำให้เขาได้เห็นภาพของคนที่ทรยศเขาพวกมันทุกคนความกระหายในการแก้แค้นเติมเต็มจิตใจของเขาจนล้นไม่นานหลังจากนั้นการฆ่าก็เริ่มต้นขึ้นจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีกัปตันของเรือต่างๆถูกฆ่าในยามค่ำคืนเพียงแค่ได้ยินคำถามว่าเจ้าเป็นกัปตันหรือเปล่าก็ทำให้กัปตันหลายคนหวาดกลัวจนเสียสติจากนั้นไม่เพียงแค่กัปตันแต่ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของ Slaughter Docks ก็เริ่มถูกสังหารโหดไปทีละคนจนกระทั่งผู้คนต่างเรียกไพร์ด้วยชื่อใหม่ว่า The Blood Harbor Ripper แล้วพากันภาวนาให้ตัวเองไม่ได้อยู่ในรายชื่อของเขา There's plenty of room for everyone at the bottom of the sea และนั่นแหละครับก็คือ LL Story ของ Pike the Blood Harbor Ripper นะครับซัพพอร์ตตัวใหม่หรือเปล่านะฮะของเกม LL นั่นเองนะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็คิดว่าเป็นซัพพอร์ตที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นซัพพอร์ตแบบที่ยังไม่มีมาก่อนในเกมเลยนะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะออกมาตอนที่ Pike เนี่ยเพิ่งออกมาพอดีก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันเนี่ยคลิป LL Story เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ทรัพยากรชีวิตของผมและมิกมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้คนได้ดูกันเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูกันก็ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์ลงไปใน Facebook ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูวิดีโอนี้กันเยอะๆด้วยนะครับผมและมิกเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองครับสวัสดีครับนี่มิกนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องอยากจะมาขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คืออยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพราะว่าได้มีร้านหนึ่งนะฮะส่งพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับมาให้ทางเพจผมรีวิวแบบไม่เสียตังค์เลยนะครับซึ่งร้านนั้นเนี่ยก็คือ Fantech Thailand นั่นเองนะฮะ
ซึ่งร้านนี้นะครับก็ขายอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์สำหรับชาว e-sport ทุกท่านนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมเข้าไปเช็คด้วยนะครับนอกจากราคาจะไม่แพงแล้วเนี่ยยังมีรับประกันสินค้าถึง2 ปีด้วยนะฮะซึ่งได้ส่งหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็แผ่นรองเมาส์มาให้ผมทำรีวิวนะครับก็อย่าลืมรอดูกันด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยร้านแฟนเทคนะครับตอนนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมแจกเกมกันด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจอยากได้เกมไปเล่นฟรีๆเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปที่เพจแฟนเทคไทยแลนด์กันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณร้านแฟนเทคอีก1 ครั้งนะครับสำหรับการส่งของมาให้ทางช่องของเราเนี่ยรีวิวกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการสปอนเซอร์รูปแบบหนึ่งเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมพี่มิกผมพี่แม็ก The Game Room ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ